มาแล้วครับน้องแก้วใหญ่ๆ22 ออนกับเมนูเอสเปรสโซ่เย็นเข้มหอมละมุนถึงใจ แนะนำใช้กาแฟคั่วเข้ม20 กรัม เกลี่ยกาแฟช่วยคลายแก๊สกลิ่นหอมคาราเมลจะชัดขึ้น เติมน้ำร้อนใส่กาแฟแล้วปิดหม้อให้แน่น ลืมบอกไปใช้หม้อขนาด6 ครับ น้ำกาแฟหอมๆ120 ครีมผสม ตามด้วยนมสด คนให้เข้ากันเป็นอันเสร็จง่ายมาก เอสเปรสโซ่เย็นๆ พร้อมเสิร์ฟ รับรองสูตรนี้ดีไป3 วัน